สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ Ideal Group Channel นะครับกับผมนัทครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูในอุตสาหกรรมน้ำตาลครับผมว่าในอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับที่ประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับมีผลผลิตพลอยได้นะครับหรือที่เรียกว่า By-product ครับผมซึ่งก็คือกากหม้อกองนั่นเองครับที่จะมีสารประกอบของโพลีโคซานอลนะครับซึ่งสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่วัตถุดิบชีวภาพหรือกากหม้อกองตัวนี้ได้นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปชมนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้แก่ Ideal Group Channel นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคอนเทนต์ใหม่ๆที่เรานำมาเสนอนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับในประเทศไทยนะครับจากอัปเดตล่าสุดมีโรงงานน้ำตาลนะครับอยู่ทั้งหมด57แห่งด้วยกันนะครับโดยในขั้นตอนการผลิตน้ำตาลทรายตั้งแต่การหีบจนถึงการปั่นแยกผลิตน้ำตาลนะครับก็จะมีผลผลิตที่เป็นผลพลอยได้ทางการเกษตรนะครับซึ่งก็คือกากน้ำตาลกากชั้นอ้อยนะครับที่จะนำไปผลิตในโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับหรือใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆและกากหม้อกองนั่นเองครับที่มีปริมาณตั้งแต่200 ถึง 300 ล้านตันต่อปีนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณอ้อยที่เข้าหีบครับผมโดยกากหม้อกองหรือฟิลเตอร์เค้กนะครับหรือที่เรียกว่าเค้กอ้อยนั้นเป็นตะกอนที่เหลือจากการกรองแยกน้ำอ้อยในกระบวนการผลิตน้ำตาลทรายครับลักษณะเป็นของแข็งสีน้ำตาลปนดำตะกอนที่ถูกกรองนะครับออกมาใหม่ๆจะมีลักษณะคล้ายขี้เป็ดประกอบด้วยอินทรีย์วัตถุที่มีประโยชน์ในการปรับปรุงดินครับส่วนประกอบประมาณ 60% ของกากหม้อกองนะครับจะเป็นเศษชิ้นส่วนของกากอ้อยครับใบกาบใบรากเศษดินทรายหินหรือกรวดพวกนี้ครับที่จะติดมากับลำอ้อยขณะที่ทำการเก็บเกี่ยวครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเพิ่มธาตุอาหารในดินนะครับให้แก่ไร่อ้อยได้เป็นอย่างดีเพื่อให้เกษตรกรนะครับไปขอจากโรงงานผลิตน้ำตาลนะครับนำไปปรับปรุงดินโดยกากมะกองครับก็ยังพบว่ามีไขอ้อยนะครับอยู่ 5-14% และส่วนประกอบอื่นๆจำพวกไฟเบอร์ซูโครสโปรตีนและความชื้นนะครับโดยสิ่งที่น่าสนใจคือไขอ้อยตัวนี้แหละครับผมที่เป็นแหล่งที่มานะครับที่พบสารโพลีโคซานอลนั่นเองครับโดยสารโพลีโคซานอลนะครับเป็นสารสกัดที่มาจากอ้อยครับแต่ในเวลาต่อมาพบว่ายังสามารถสกัดได้จากแหล่งอื่นๆเช่นไขจากผึ้งลำข้าวข้าวโอ๊ตข้าวสาลีมันเทศถั่วเป็นต้นครับซึ่งมีปริมาณและองค์ประกอบของสารโพลีโคซานอลที่หาได้จากแหล่งวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งในปัจจุบันการผลิตโพลีโคซานอลนะครับและสกัดในเชิงพาณิชย์ที่นำมาใช้ในภาคผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมครับก็จะสกัดจากไข่อ้อยและไข่ผึ้งซะเป็นส่วนใหญ่ครับโดยจากงานวิจัยนะครับค้นพบว่าสารโพลีโคซานอลนะครับมีส่วนช่วยในการเพิ่มปริมาณไขมันดีครับผมหรือที่เรียกว่า HDL ได้มากถึง 8-15% และอีกทั้งยังช่วยสลายไขมันเลวในเส้นเลือดนะครับได้มากถึง 21-29% ครับอีกทั้งยังลดการรวมตัวกันของเกล็ดเลือดลดความอันตรายของเยื่อบุหลอดเลือดและลดการสร้างโฟมเซลล์ได้ครับและนอกจากนี้นะครับจากการศึกษายังค้นพบว่าประโยชน์ของโพลีโคซานอลนะครับยังมีข้อดีในส่วนของช่วยลดการจับตัวของเกล็ดเลือดนะครับช่วยป้องกันภาวะความหนาตัวของผนังหลอดเลือดอีกทั้งยังฟื้นฟูสมรรถภาพของหัวใจและตับครับและการศึกษาความปลอดภัยในการใช้โพลีโคซานอลนั้นพบว่าการรับประทานโพลีโคซานอลในปริมาณ20 มิลลิกรัมต่อวันนะครับเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนานมากกว่า3 ปีมีความปลอดภัยสูงและไม่พบผลข้างเคียงในการศึกษากับผู้ป่วยครับนอกจากนี้นะครับเมื่อวันที่7 สิงหาคมพุทธศักราช 2560 องค์การอาหารและยาของไทยนะครับได้มีการอนุญาตให้ใช้สารโพลีโคซานอลนะครับในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครับตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการสำนักงานอาหารและยาเรื่องรายชื่อพืชที่ใช้ได้นะครับในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับผมโดยระบุถึงรายชื่อพืชกรรมวิธีการผลิตสาระสำคัญและขนาดการใช้นะครับว่าอนุญาตให้ใช้อ้อยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยผ่านกรรมวิธีการสกัดด้วยน้ำและเอทานอลครับSupercritical Carbon Dioxide โดยมีปริมาณการใช้โพลีโคซานอลไม่เกิน 5 มิลลิกรัมต่อวันครับเช่นเดียวกับข้าวที่อนุญาตให้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ครับโดยผ่านกระบวนการวิธีการบดผงบีบอัดและสกัดด้วยเฮกเซนน้ำและเอทานอลโดยให้มีปริมาณโพลีโคซานอลครับไม่เกิน 5 มิลลิกรัมต่อวันนอกจากนี้นะครับก็ยังมีวิธีการที่ทันสมัยขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการสกัดโดยใช้ตัวทำละลายในสภาวะเร่งหรือที่เรียกว่า accelerated solvent extraction หรือวิธีการใช้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวทำละลายในสภาวะเหนือวิกฤตนะครับหรือที่เรียกว่า supercritical carbon dioxide extraction นั่นเองครับซึ่งในแต่ละวิธีนั้นก็จะมีกระบวนการค่าใช้จ่ายรวมถึงชนิดของสารทำละลายที่แตกต่างกันไปโดยในปัจจุบันนะครับในไทยก็มีการพัฒนาและใช้สารโพลีโคซานอลนะครับในการผลิตลิปสติกนะครับยกอย่างเช่นของบริษัทนาโนเทคหรือไม่ว่าจะเป็นระดับอินเตอร์นะครับว่าก็ยังมีส่วนของบริษัทดูเล็ก
บริษัท Connect Chemical บริษัท Evonik นะครับและอื่นๆอีกนะครับอันนี้สามารถไปชมกันได้ครับผมถึงแม้ว่าในการศึกษาวิจัยจะบ่งบอกถึงสรรพคุณต่างๆของโพลีโคซานอลนะครับถึงด้านความปลอดภัยว่ามีความปลอดภัยที่สูงแต่ในการใช้โพลีโคซานอลก็ควรจะระวังนะครับเช่นเดียวกับการใช้สารสกัดชนิดอื่นๆนะครับเพราะว่าเราควรที่จะระวังในเรื่องของขนาดที่ใช้นะครับว่าให้อยู่ในปริมาณที่พอดีไม่เกินกำหนดอีกทั้งระยะเวลาในการใช้ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้แล้วก็ทั้งนี้สำหรับผู้ที่แพ้ผึ้งหรือส่วนประกอบของผึ้งนะครับก่อนใช้โพลีโคซานอลควรศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์ยานะครับที่มีโพลีโคซานอลเป็นส่วนประกอบให้ดีเสียก่อนเพราะโพลีโคซานอลที่ใช้อยู่อาจจะสกัดมาจากไข่ผึ้งเป็นส่วนประกอบก็ได้ครับผมและในปัจจุบันไข่ผึ้งก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับอีกทั้งโพลีโคซานอลที่นำเข้าจากต่างประเทศก็สูงถึงกิโลละ 20,000 กว่าบาทเลยทีเดียวทางการเพิ่มมูลค่านะครับให้กากหม้อกรองเป็นแนวทางที่น่าสนใจครับผมและอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่ by product ที่มาจากทรัพยากรทางการเกษตรด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมนัทนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโดยหวังว่าท่านผู้ชมจะได้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากทางเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมในทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้กับผมนัทขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปคอนเทนต์ถัดๆไปครับสวัสดีครับ